ก๋วยเตี๋ยวอาหารเส้นที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านานอีกทั้งความหลากหลายของการปรุงรสและวัตถุดิบทำให้ก๋วยเตี๋ยวเป็นอีกเมนูหนึ่งที่คนไทยนิยมชมชอบกันและสำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่ที่มีประวัติมายาวนานกว่า50ปีซึ่งมีสูตรที่ทางร้านสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยเฉพาะทำให้ก๋วยเตี๋ยวไก่แม่สีเรือนมีรสชาติที่อร่อยและถูกอนามัยจนเป็นที่ยอมรับจากอดีตจวบจนปัจจุบันสูตรต้นตำรับความอร่อยของแม่สีเรือนนั้นคิดค้นและเริ่มต้นโดยคุณยายสีเรือนคำลักษณ์ซึ่งขณะนั้นท่านอาศัยอยู่ที่พัทยาได้เริ่มกิจการจากธุรกิจเล็กๆในครอบครัวเมื่อปี 2504 ด้วยความที่ท่านมีความประณีตและเอาใจใส่ในรายละเอียดทุกขั้นตอนในการปรุงทั้งน้ำซุปการลวกเส้นการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพและผลิตเครื่องเคียงก๋วยเตี๋ยวต่างๆด้วยตัวของท่านเองทำให้ก๋วยเตี๋ยวไก่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ด้วยสูตรต้นตำรับของคุณยายที่มาพร้อมกับถั่วงอกและมะนาวสดทำให้ลูกค้าที่เข้ามาทานในร้านต่างติดใจในรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมจากจุดเริ่มต้นเป็นเวลายาวนานกว่า50ปีแม่สีเรือนยังคงรักษาสูตรรสชาติความอร่อยที่คุณยายสีเรือนถ่ายทอดไว้ยังไม่เปลี่ยนแปลงทำให้ในปัจจุบันร้านแม่สีเรือนได้ขยายธุรกิจทั้งในพัทยาและกรุงเทพกว่า25สาขาซึ่งนอกเหนือจากเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เป็นสูตรต้นตำรับที่ขึ้นชื่อของแม่สีเรือนแล้วยังมีเมนูคัดสรรที่อร่อยลิ้นให้เลือกอีกกว่า100รายการจึงเสมือนหนึ่งเป็นสำรับกับข้าวชุดใหญ่ภายในบ้านของคนไทยที่เราคุ้นเคยเมนูเอกลักษณ์ของแม่สีเรือนเช่นผัดไทยส้มตำปอเปี๊ยะสดหน้าปูหมูสะเต๊ะแกงเขียวหวานแกงส้มลาบยำและข้าวผัดต่างๆและอีกเมนูเด่นของร้านแม่สีเรือนคือเมนูของหวานที่หลายคนติดอกติดใจและมักจะสั่งหลังจากทานก๋วยเตี๋ยวก็คือขนมครกและขนมเบื้องสูตรเฉพาะของแม่สีเรือนที่มีทั้งความหอมหวานมันอร่อยและขนาดพอดีคำวิสัยทัศน์แม่สีเรือนจะเป็นร้านอาหารต้นตำรับเอกลักษณ์ไทยที่มีคุณภาพและให้บริการลูกค้าอย่างมืออาชีพในระดับมาตรฐานสากลวัฒนธรรมองค์กร 1. สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า 2. ผลักดันสู่ผลลัพธ์ 3. มุ่งเน้นพัฒนาคน 4. ทำงานเป็นทีมและด้วยการดำเนินงานของคณะผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำให้ธุรกิจในเครือแม่สีเรือนเจริญเติบโตเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศและยังได้ขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องปัจจุบันแม่สีเรือนได้ดำเนินธุรกิจหลักๆได้แก่ 1. ธุรกิจร้านอาหารบริการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มและขนมไทย 2. ธุรกิจการผลิตอาหารผลิตเครื่องปรุงน้ำซอสและวัตถุดิบตัดแต่ง 3. ธุรกิจการผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพภายใต้แบรนด์ Herbista 4. ธุรกิจการผลิตและจำหน่ายขนมไทยผลิตและจำหน่ายขนมไทยอาทิขนมครกขนมเบื้องและขนมถ้วย ด้วยความมุ่งมั่นในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพ
สะท้อนได้จากผลตอบรับที่ดีของห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมายที่ให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ต่างๆของแม่สีเรือนซึ่งการรักษามาตรฐานตามแบบฉบับของแม่สีเรือนและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยัง้งใส่ใจอย่างเต็มที่ทั้งด้านคุณภาพความสะอาดทั้งจากส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดตลอดจนกระบวนการผลิตอาหารและการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทำให้แม่สีเรือนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจทางด้านมาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหารนอกจากการสร้างสรรค์อาหารอร่อยและมีคุณภาพเพื่อผู้บริโภคแล้วแม่สีเรือนยังได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมอาทิเช่นงานเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและไม่เพียงแต่ใส่ใจในวัตถุดิบของอาหารเท่านั้นการเล็งเห็นความสำคัญของบุคลากรทั้งหมดของแม่สีเรือนทำให้มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายภายในบริษัทเพื่อส่งเสริมความสามัคคีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันจากสูตรอร่อยต้นตำรับของคุณยายสีเรือนสู่เมนูและผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเพื่อให้ผู้บริโภคได้เชื่อมั่นถึงความสดสะอาดอร่อยและใส่ใจคุณภาพซึ่งเป็นเสมือนคำสัญญาว่าเราแม่สีเรือนจะพัฒนาและผลิตอาหารที่มีคุณภาพเพื่อผู้บริโภคตลอดไปแม่สีเรือนต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวไก่